ปวดต้นโตมันเมื่อยแล้วก็หากออกเลือดค่อยก็รู้สึกว่าย่านหลายที่ว่าเป็นไข้ยุงนี้ไข้เลือดออกรู้สึกว่าย่านหลายอยู่ในชุมชนของเฮาเนี่ยก็มีความย่านกลัวเพราะว่าย่านถึกผลกระทบของเกิดพยาธิยุงลาย My brother friends he had dengue and then he went to hospital after that he died There's been between 30 and 40,000 dengue cases per year in the last couple of years, and people have died from the disease, and children are particularly vulnerable to it. ถือว่าพยาธิไข้ยุงลายนี้ถือว่าเป็นพยาธิบุริมสิทธิ์เนาะเป็นปัญหาสาธารณสุขเนาะเพราะว่าแต่ละปีกับพยาธิไข้ยุงลายนี้จะมีอาการเจ็บเป็นและก็มีอาการตายเป็นจำนวนหลายในแต่ละปีก็คือพ่อกับอ้ายเป็นไข้เลือดออกแล้วเกือบเสียพ่อย้อนไข้เลือดออกก็เลยเฮ็ดให้เฮามีแรงจูงใจในการเข้ามาเฮ็ดเวียกในโครงการนี้ จอกนี้แม่นจอกตัวยุงโวบาเคียที่ว่าเฮาได้นําเอามาปล่อยทุกๆวันอังคารหลังจากที่เฮาได้จอกแล้วเฮาจะนําไปปล่อยตามจุดที่เฮาปักหมุดแล้วเวลาชาวบ้านถามค่อยตอบว่าอันนี้แม่นยุงดียุงโวบาเคียเป็นยุงดีปลอดภัยต่อคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมThis partnership between Save the Children and WMP in Laos is a classic example of how to take innovation to scale. We trialled, we piloted, we tested, we generated evidence, and since then we've gone from a tiny budget and a tiny pilot to scaling this initiative to the whole of the NTN and 4 target provinces of Laos. If we expand more to other districts, we will see more impact to the mosquito control. ถือว่าวิธีการบูปเกียนนี้เนาะแม่นการเฮาใช้ธรรมชาติควบคู่กับธรรมชาติถือว่าคิดว่าสิเป็นวิธีการดีในอนาคตเนาะเป็นเหตุให้เป็นการยืนยงของตัวดีกว่าที่เฮาจะมาใช้ในการควบคุมในแต่ละปี Community engagement is very crucial for this project not only for on the social media platform but on the ground is very important แล้วก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ตลอดไปให้ทั่วถึงกับคนอยู่ในชุมชนและประเทศลาวเฮาอาจารย์อยากสื่อสารให้คนในชุมชนเฮาบ่ให้ย่านกลัวต่อพยาธิไข้ยุงลายเพราะมีโครงการยุงโบบาเคียเข้ามาทางด้านตารางสาธารณสุขเฮานี้หรือว่าโครงการโบบาเคียเฮานี้พวกเขาบ่สามารถเฮ็ดผู้เดียวได้ดังนั้นเฮาจึงได้ปลุกระดมคนกวยเอาสบเพื่อให้นำเอาจิตใจโครงการของโบบาเคียนี่เนาะความโบบาเคียมันสามารถยับยั้งเชื้อพยาธิไข้เลือดออกได้จากประชาชนเฮาที่บ่เปิดใจและตอนนี้หันมาเปิดใจยอมรับเกี่ยวกับโครงการของเฮาถึงสิมากัดเฮาก็บ่มีการเป็นพยาธิไข้ยุงเลยเฮ็ดให้ชุมชนของเฮาดีใจเบิดทุกๆครอบครัวเลยผมหวังในชุมชนของเฮาเนี่ยก็แม่นอยากให้ชุมชนเฮานี่ปลอดภัยจากพยาธิไข้เลือดออกเช่นคือเด็กน้อยออกมาเล่นลิ้นเฮ็ดกิจกรรมนอกเรือนเนาะบ่สามารถเป็นพยาธิไข้เลือดออกได้